สบายดีพี่น้องวันนี้มาเที่ยวทะเลครั้งแรกมาเที่ยวทะเลเกาะล้านงามป่ะพี่น้องวิวโคตรงามเลยเนาะครั้งแรกเลยพี่น้องมาเที่ยวทะเลเห็นว่าข้างล่างเห็นคนน้อยๆหนึ่งมันจะมีเรือแลนเข้ามาเกาะนะก็เข้ามาเที่ยวช่วงประมาณ3 โมง4 โมงแรง
ตอนนี้ก็กลางคืนเนาะพี่น้องเห็นบ่วิวงามบ่งามแห้งเด้อเกาะล้านใครอยากมาเที่ยวได้เด้อพี่น้องเกาะล้านตอนนี้ก็